ตอนนี้เราอยู่บนเกาะน้ำแข็งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ขบวนหน้าผาบนเกาะโอคอนด้านเหนือนะครับข้างในที่เห็นนี่ก็คือถ้ำนะครับที่เรายืนอยู่นี่เป็นพื้นน้ำแข็งนะครับเนี่ยท่านดูนะฮะน้ำแข็งเป็นก้อนๆเลยนะครับพื้นน้ำแข็งนะฮะรถมาจอดบนนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวลงไปถ่ายรูปหน้าปากถ้ำน้ำแข็งนะครับทุกคนก็เตะท่ากัน